เป็นไปได้ไหมครับที่คนเราจะฝันซ้ำๆกันพื้นไม้อุ่นๆไม่มีถนนไม่มีสะพานไม่มีตึกสูงไม่มีแม้แต่เรือยนต์ที่นี่คือที่ไหนสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับทวิปหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมหลายคนกำลังงงแล้วนะครับตรุษจีนเอาอะไรมาใส่ชุดไทยก่อนเรื่องมีว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเองเดินเล่นลันลาอยู่ที่โรงงานนะครับแล้วก็ไปเจอของขลังในห้องทำงานเก่าของอากงเป็นตู้ที่เก็บสกินแคร์โบราณที่ทางโรงงานเนี่ยเคยผลิตเมื่อสมัยสัก 40-50 ปีที่แล้วมัน Amazing มากเลยนะครับรู้สึกเหมือนกับว่าได้หลุดเข้าไปในโลกแห่งอดีตก็เลยเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวอิงจะมาพลิกหลังกล่องสืบประวัติแล้วก็รีวิวส่วนผสมของสกินแคร์โบราณยอดฮิตที่คนไทยทุกคนต้องรู้จักนะครับเพราะว่าอยู่คู่คนไทยมาทุกยุคทุกสมัยเดี๋ยวเราจะมาพยายามหาคำตอบกันนะครับว่าทำไมสกินแคร์เหล่านี้เนี่ยถึงยังอยู่รอดได้ถึงพบปัจจุบันทั้งที่มีวิวัฒนาการมากมายมาแล้วในวงการสกินแคร์และเดี๋ยวอิงจะลองเปรียบเทียบของขลังเหล่านี้กับสกินแคร์ยุคปัจจุบันด้วยเพื่อดูว่าวิทยาศาสตร์สมัยก่อนหรือสมัยใหม่มีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับและแบบไหนที่อิงคิดว่าดีกว่าถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าวันอิมครีม111เบอร์1ราคา14 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้วัยรุ่นยุค 90 น่าจะคุ้นเคยกันดีใช่ไหมเพราะว่าน่าจะเป็นครีมขาวยุคแรกๆของไทยเลยแต่ก่อนอื่นนะอิงอยากรู้จังเลยว่าความคิดเบื้องหลังแบรนด์คอนเซปต์อันนี้คืออะไร Beauty Standard ยุค 90 คืออะไรและวัยรุ่นยุคนั้นน่ะมีเจ้าแม่กวนอิมเป็นไอดอลด้านความงามจริงๆหรอเป็นแบรนด์แอมที่ชาตินี้อิงก็คงนึกไม่ถึงจริงๆบนซองของเขาเนี่ยเขียนว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทาบำรุงผิวหน้าบริเวณที่เป็นสิวฝ้าและจุดด่างดำแล้วก็ได้รับรางวัลสินค้าไทยคุณภาพยอดเยี่ยมปี 2533 ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันดีกว่าเริ่มจากเคลมเรื่องฝ้าแล้วก็จุดด่างดำของเขาก่อนนะครับเท่าที่ดูเนี่ยส่วนผสมที่สามารถสนับสนุนเคลมนี้ได้ก็คือ Salicylic Acid นะครับเป็นกรด BHA ที่สามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวได้แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูมีความกระจ่างใสมากขึ้นชั่วคราวณปัจจุบันเนี่ยเรามีวิจัยแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับฝ้าแล้วก็จุดด่างดำมากขึ้นเยอะเลยทำให้เรารู้แล้วว่าจริงๆแล้วปัญหาพวกนี้เนี่ยมันเกิดจากหลายปัจจัยเลยนะครับการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยสามารถช่วยได้ที่ปลายเหตุหรือว่าปลายทางเท่านั้นนะครับผิวคล้ำจุดด่างดำแล้วก็ฝ้าเนี่ยเกิดจากเม็ดสีเมลานินเพราะฉะนั้นการทำให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นเนี่ยต้องหาส่วนผสมที่จะช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินให้ได้อย่างเช่นวิตามินซีและคริชรูทหรือว่าอัลฟาอาร์บิทินเป็นต้นนะครับหรือว่าหาส่วนผสมที่จะช่วยยับยั้งการขนส่งเม็ดสีเมลานินไม่ให้มันออกมาสู่ผิวหนังชั้นบนอย่างเช่นไนซินามายด์หรือว่าวิตามิน A นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงว่าความลับผิวขาวของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยไม่ใช่ส่วนผสมพวกนี้หรอกแต่คือส่วนผสมของสีขาวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไทเทเนียมไดออกไซด์ซิงค์ออกไซด์ทัลกัมหรือว่าสีแดงกับสีเหลือง CI 77491หรือว่า77492ที่สามารถทำหน้าที่เป็นรองพื้นช่วยปกปิดแล้วก็ color correct ความคล้ำมากกว่าแต่ว่าไม่ได้ลงไปเปลี่ยนสีผิวหรือว่าเม็ดสีเมลานินในระยะยาวนะครับแล้วเคลมเรื่องรักษาสิวของเขาล่ะในปี 2023 เนี่ยบอกได้เลยว่า Salicylic Acid ก็ยังคงเป็นหนึ่งในส่วนผสมที่ดีที่สุดที่เราใช้ในการรักษาสิวอยู่โดยวิจัยชี้ว่าเริ่มเห็นผลตั้งแต่ 0.5% ขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ไม่ต้องเยอะก็เห็นผลที่ดีแล้วนะครับแต่ช้าก่อนเนื้อตัวนี้มันค่อนข้างออกไปทางหนักมากๆเลยมีพวก emollients แล้วก็ occlusive ช่ำๆกรุบๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น mineral oil white petrolatum หรือว่า vaseline นะครับ beeswax resin wax นะครับแล้วก็มี lanolin ด้วยซึ่งก็คือน้ำมันจากผิวแกะเจ้าแม่บอกไม่ใช่เนื้อวัวฉันโอเคแกแน่นอนว่าความที่เนื้อมัน occlusive มากๆเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีปัญหาสิวหรือว่าคนที่มีผิวมันมากๆแต่คนที่มีผิวแห้งก็น่าจะชอบเพราะว่ามันช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็กักเก็บน้ำไว้ได้ดีมากๆแต่น้ำหอมในนี้แรงมากกลิ่นเหมือนน้ำอบเหมือนพวงมาลัยเหมือนอาการปวดสะโพกจากการนั่งพับเพียบวันไหว้ครูแต่จริงๆนะเป็นกลิ่นที่อิงคุ้นเคยตั้งแต่เด็กเลยเพราะโรงงานเก่าของอิงผลิตเมคอัพแล้วก็สกินแคร์ที่มีน้ำหอมกลิ่นนี้เยอะมากกลิ่นเหมือนห้องอัดแป้งสวีทฮาร์ทของอากงทุ
ทุกวันนี้ผลิตแป้งจากแบรนด์อื่นในห้องนั้นไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ากลิ่นน้ำหอมมันติดเข้าไปในเครื่องจักรเข้าไปในกำแพงในโมเลกุลอากาศของห้องนั้นเรียบร้อยเอาจริงๆอิงว่าเป็นสินค้าที่โอเคเลยสำหรับราคา14 บาทนะครับจริงๆคุ้มค่าเลยแหละแต่ว่าแค่ต้องมีความคาดหวังที่สมเหตุสมผลเจ้าแม่กวนอิมแกไม่ได้ทำ OT ในค่าแรง14 บาทนะครับต่อไปนะครับลิปอมตะตลอดการสีพึ่งแม่เรียก2480ราคา13 บาทเดี๋ยวนะ2480 86 ปีแล้วเหรอออกมาตั้งแต่ปี1937อะก่อนสงครามโลกครั้งที่2อีกอายุนี้ไม่น่าใช่แม่เรียบแล้วนะครับขออนุญาตเรียกว่าอาเหล่าม่าเรียบขอบคุณอาเหล่าม่านะครับที่ทำให้คนไทยมีปากชุ่มชื้นตลอด8 ทศวรรษที่ผ่านมาส่วนผสมในนี้มีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอิงเห็นพวก emollients แล้วก็ occlusive หลายตัวเลยทำให้ปากชุ่มชื้นโดยการลดการระเหยของน้ำออกจากผิวนะครับมี Cera alba นะครับตัวนี้เป็นสารที่พึ่งใช้ในการสร้างรังของมันนะครับก็จะสามารถช่วยลดการระเหยของน้ำได้ดีส่วนผสมที่2ก็คือน้ำมันมะพร้าวนะครับตัวนี้เป็นน้ำมันพืชที่มี saturated fat เยอะทำให้มันมีความหนักแล้วก็เหมาะกับการใช้บนผิวแห้งบริเวณริมฝีปากมากๆแล้วก็มีน้ำมันที่เรียกว่าSterculia africana seed oil เป็นครั้งแรกที่อิงเคยเห็นส่วนผสมนี้และเป็นครั้งแรกในชีวิตที่หางานวิจัยเกี่ยวกับส่วนผสมอะไรสักอย่างไม่เจอเลยสักอันนะครับอิงรู้แค่ว่ามันมาจากต้นไม้อะไรสักอย่างในแอฟริกาตอนเหนือแต่นอกเหนือจากนั้นนะไม่มีข้อมูลอะไรใน database อะไรเลยนะครับเนื้อของตัวนี้เนี่ยอิงว่ามีความคล้ายแวสลีนนะครับแต่ว่าหนึบกว่านิดนึงเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ติดทนมากเท่าไหร่กลิ่นก็เหมือนน้ำหอมคนแก่สมัยก่อนเหมือนกันน้องในทีมปากแจ๋วมากนะครับบอกว่ากลิ่นเหมือนกับกำลังจะโดนผีหลอกอิงว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับมันมีกลิ่นของน้ำผึ้งอ่อนๆผสมกับน้ำอบแต่ส่วนตัวก็ไม่ใช่กลิ่นที่อิงจะมองหาสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในบริเวณปากละกันอย่างเดียวที่อิงแอบกังวลก็คือเขาไม่ได้ใส่สารกันบูดแล้วก็ไม่ได้มีระบุด้วยนะครับว่าต้องใช้ให้หมดภายในกี่เดือนหลังจากที่เปิดใช้แต่ก็เอานะเหล่ามากแก86แล้วนะครับก็มีหลงมีลืมบ้างเป็นเรื่องปกติใดๆคือแบรนด์อยู่มา86 ปีแล้วนะครับต้องยกมือไหว้ต้องสู้ฮกนะครับต้องขอเลขหวยจริงๆอิงมีความ respect แบรนด์เก่าแก่พวกนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าบอกเลยว่างานเคมีสมัยก่อนนะในไทยเป็นเรื่องที่ยากมากๆอิงชอบนั่งฟังเรื่องเล่าของป๊าเกี่ยวกับสมัยอากงทำโรงงานนะครับแล้วก็แต่ละเรื่องมันว้าวมากทุกคนสมัยก่อนเขาต้องลองผิดลองถูกกันเองหมดเลยคิดดูสิว่าสมัยก่อนอากงผ่านยุคที่บรรจุภัณฑ์พลาสติกเพิ่งถูกคิดค้นขึ้นมาเป็นครั้งแรกช่วงนั้นอากงมีแบรนด์ครีมอยู่แบรนด์หนึ่งที่ดังมากๆนะครับคนรุ่นเดอะจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยป๊าเล่าให้ฟังว่าอากงเนี่ยตัดสินใจเปลี่ยนจากบรรจุภัณฑ์แก้วเป็นบรรจุภัณฑ์พลาสติกเป็นเจ้าแรกในไทยเลยแต่ปรากฏว่าเคมีข้างในมันเกิดปฏิกิริยากับพลาสติกนะครับทำให้เกิดกลิ่นเหม็นโดนตีกลับเป็น10คันรถจนแบรนด์เจ๊งเลยนะครับอากงก็เลยส่งลูกๆเรียนหมอเรียนเภสัชเรียนเคมีเครื่องสำอางที่อเมริกาหมดเลยทุกวันนี้ก็นาป้าของอิงทุกคนนี่แหละที่เป็น R&D คิดค้นสูตรให้กับอิงกุทั้งหมดนะครับก็เลยมี wisdom หลายๆอย่างนะครับที่ส่งมารุ่นสู่รุ่นรู้สึกโชคดีมากที่มีคนส่งต่อความรู้แล้วก็บทเรียนพวกนี้มาให้อิงนะครับจริงๆมีเรื่องเล่าเยอะมากจากรุ่นอากงแล้วก็รุ่นป๊านะครับถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยววันไหนอิงชวนป๊ามานั่งเมาส์มอยด้วยกันไหมสกินแคร์ย้อนยุคตัวสุดท้ายนะครับจริงๆเป็นตัวที่ต่อยอดมาจากสกินแคร์รุ่นบุกเบิกโลชั่นในไทยเลยนั่นก็คือเภสัช Body Whitening Lotion อันนี้สูตรคอลลาเจนนะครับราคาแค่30 บาทสำหรับ150 ml แบรนด์เภสัชเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เพื่อนๆ request ให้รีวิวเยอะมากเลยนะครับพอไปดูที่เซเว่นเท่านั้นแหละเข้าใจเลยว่าทำไมนะครับมันเป็นโลชั่นช่วยผิวขาวที่ราคาดีจนน่าตกใจมาเริ่มจากสิ่งที่ชอบกันก่อนละกันนะครับมีไนซินามายด์นะครับสามารถช่วยยับยั้งการขนส่งเม็ดสีเมลานินได้ก็สามารถช่วยเรื่องความกระจ่างใสได้ในระยะยาวแต่ปกติวิจัยชี้ว่าเรื่องความกระจ่างใสเนี่ยต้องใช้ประมาณ 3% ขึ้นไปนะครับซึ่งทางแบรนด์เขาก็ไม่ได้ระบุมานะว่าใส่เท่าไหร่และที่สำคัญอย่าลืมว่าความคล้ำมันเกิดจาก4ปัจจัยเลยการอักเสบการผลิตเม็ดสีเมลานินการขนส่งเม็ดสีนะครับแล้วก็การผลัดเซลล์ผิวที่มันช้าจนเกินไปซึ่งไนซินามายด์ก็ช่วยได้แค่1ใน4ปัจจัยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีความคาดหวังที่สมเหตุสมผลนะส่วนผสมอีกกลุ่มที่น่าสนใจก็คือพวกฟิลเตอร์กันแสง UV มีฟิลเตอร์แบบเคมีคอล2ตัวที่เป็นรุ่นเก่านะครับ Optinosate กัน UVB แล้วก็ Avobenzone กัน UVA แต่ทางแบรนด์เขาก็ไม่ได้ระบุเช่นกันนะครับว่าค่า SPF หรือว่า PA อยู่ที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นอิงว่ายังไงก็ต้องตามด้วย
กันแดดดีๆอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดอยากให้ผิวมีความกระจ่างใสมากขึ้นทีนี้สิ่งที่อิงไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยก็คือส่วนผสมของคอลลาเจนส่วนตัวคิดว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างกิมมิคนะครับเพราะคอลลาเจนมีขนาดโมเลกุลใหญ่มากเลยนะครับมันไม่สามารถเดินทางลงไปถึงผิวหนังชั้นล่างหรือว่าเดอร์มิสที่ซึ่งคอลลาเจนธรรมชาติของผิวเราอยู่ได้นะครับคอลลาเจนแบบทาเนี่ยอย่างมากก็เป็นได้แค่ฮิวแมกเทนนะครับช่วยดึงน้ำแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเท่านั้นและขอพูดหน่อยได้ไหมวิในเนี้ยไม่ได้มีส่วนผสมอะไรที่มีงานวิจัยชี้ว่าทำให้ขนขึ้นเร็วขึ้นนะครับวงการปลูกผมสั่นสะเทือนแล้วนะ30 บาทสามารถให้ขนขึ้นเร็วขึ้นเนี่ยโดยรวมเนี่ยอิงว่าเป็นโลชั่นที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีถึงแม้ว่ากลิ่นมันจะแรงไปมากๆเลยนะครับแต่อิงว่าส่วนผสมมันก็เหมาะสมสำหรับราคาแล้วนะครับเอาตรงๆใส่มาให้ขนาดนี้แล้วก็ขายแค่30 บาทเนี่ยอิงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบ่นอะไรทั้งนั้นนะครับเอาละครับเป็นยังไงบ้างกับสกินแคร์โบราณสกินแคร์ในตำนานเหล่านี้เป็นวิดีโอที่อิงสนุกมากๆในการหาข้อมูลเพราะมันทำให้อิงได้เห็นวิวัฒนาการของสกินแคร์ว่าแบบเรามาไกลขนาดไหนแล้วอะถึงแม้ว่าหลายๆอย่างที่อิงรีวิวไปในวันนี้มันอาจจะไม่ใช่ gold standard ในการรักษาอะไรสักอย่างในวงการสกินแคร์ทุกวันนี้แล้วเนี่ยแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าถ้าเกิดไม่มีพวกเขาอะวงการสกินแคร์ก็ไม่ได้มีทุกวันนี้เพราะความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมาจากการเรียนรู้จากพวกความผิดพลาดแล้วก็ความสำเร็จของรุ่นที่มาก่อนเราแค่คิดก็ทำให้อิงตื่นเต้นกับอนาคตของวงการนี้แล้วนะครับก็หวังว่าช่องนี้จะทำให้พวกเราได้ผลักดันวงการนี้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นต่อไปนะครับถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับฝากติดตามอิงได้บน TikTok IG แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับก็อาจจะมีคอนเทนต์ที่ไม่ได้พูดถึงอยู่บนช่องนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับเดี๋ยวไว้แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า